เราก็พยายามพูดคุยมาโดยตลอดตั้งแต่ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มีเหตุการณ์ว่าอยากจะให้คิดถึงว่าเอาชีวิตมาก่อนแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายความมุ่งมั่นความเด็ดเดี่ยวแล้วก็จิตใจของเขาได้ผมเองก็ไม่ได้รู้จักกับพวกเขาเป็นการส่วนตัวแต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมหรือเจอกันก็จะบอกเขาว่าเอาชีวิตตัวเองมาก่อนการต่อสู้นี่จะยังอีกยาวนานแต่เขาจะฟังหรือว่าไม่ฟังอันนั้นมันเป็นสิทธิของเขาผลกระทบจากคดีบุ้งทะลุวังกระทุ้งสติเหล่าบรรดาสาวกในขบวนการ3นิ้วให้ฉุกคิดไปได้2ทางจะถึงเวลาตาสว่างหรืองมงายกันต่อไปกลายเป็นเหยื่ออันโอชาให้กับแนวคิดการเมืองสุดโต่งเพราะการกล่าวอ้างคำพูดเท่ๆสวยหรูของพรรคส้มที่ระบุว่าไม่ควรมีใครถูกปฏิเสธสิทธิ์ในการได้รับการประกันตัวซึ่งเป็นสิทธิที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองเพราะเพียงเห็นต่างทางการเมืองที่ระบุไว้ในคำแถลงการวันก่อนนั้นข้อเท็จจริงที่พรรคนี้ควรหยิบยกขึ้นมาพูดด้วยนั่นคือบุ้งทะลุวังเคยได้รับการประกันตัวมาแล้วแต่เธอกลับทำผิดเงื่อนไขในการให้ประกันตัวศาลสั่งเพิกถอนจึงต้องกลับเข้าคุกอีกครั้งซึ่งเป็นไปตามข้อกฎหมายและสิทธิในการขอประกันตัวที่ศาลจะใช้ดุลพินิจพิจารณาได้อาทิความหนักเบาแห่งข้อหาพยานหลักฐานที่นำสืบแล้วมีน้ำหนักเพียงใดพฤติการต่างๆแห่งคดีเป็นเช่นไรเชื่อถือผู้ร้องขอประกันหรือรับประกันได้หรือไม่ผู้ต้องหาหรือจำเลยน่าจะหลบหนีหรือไม่ภัยอันตรายหรือความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการปล่อยตัวชั่วคราวและคำคัดค้านของพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการฟังขึ้นหรือไม่ประเด็นเหล่านี้ทำไมพรรคก้าวไกลเงียบกริบเหตุใดไม่งัดข้อกฎหมายเหล่านี้ขึ้นมาต่อสู้ให้กับผู้ต้องหาหรือจำเลยอื่นๆให้เรือนจำทั่วประเทศบ้างเพราะในเรือนจำไม่ใช่บุ้งเพียงคนเดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัวเพราะด้วยเงื่อนไขเหล่านี้ทั้งในคดีอาญาและคดีแพ่งยังมีผู้ต้องหาหรือจำเลยอยู่ในสภาพแบบนี้อีกเป็นจำนวนมากเพียงแต่ไม่ได้อดอาหารประท้วงจนต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้ตัวเองได้รับอิสรภาพแต่เหตุใดพรรคก้าวไกลไม่ออกมาเรียกร้องต่อสู้ให้คนเหล่านี้บ้างยกเว้นคดีมาตรา112ถึงโผล่หน้าออกมาด้วยอาการร้อนรนจะเป็นจะตายการให้ประกันหรือไม่ให้ประกันเขียนอยู่ในกฎหมายชัดเจนเป็นหลักการปฏิบัติเหมือนกันจึงเกิดคำถามตัวโตๆว่าขัดรัฐธรรมนูญตรงไหนและหากขัดรัฐธรรมนูญจริงทำไมไม่ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญตามที่ตัวเองเป่าประกาศดังนั้นฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลจึงมองว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงเชิงกฎหมายและปั่นกระแสให้บรรดาสาวกหลงเชื่อแบบผิดๆด้วยคำสวยหรูที่ว่าเห็นต่างทางการเมืองวัฒกรรมที่มักหยิบยกขึ้นมาใช้เพื่อล้างผิดคดีมาตรา112ใช่หรือไม่ลองย้อนกลับไปดูเหล่าสาวกที่อดอาหารประท้วงที่พรรคก้าวไกลให้ท้ายจะกินหรือจะอดกรมราชทัณฑ์ก็ต้องจัดอาหารให้หรือหากเจ็บป่วยย่อมต้องส่งเข้ารักษาในโรงพยาบาลอยู่แล้วมีสักกี่ครั้งที่ระดับแกนนำจะห้ามปรามให้สาวกเหล่านี้หยุดทำร้ายตัวเองบ้างหรือไม่หรือรอวันให้มีกรณีตัวอย่างแบบบุ้งเกิดขึ้นเช่นเดียวกับคดีบุ้งทะลุวังหรือตะวันทะลุวังโดยมีพ่อทูลหัวคนเดียวกันนั่นคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์เคยเป็นนายประกันทั้งอย่างให้ท้ายพฤติกรรมการดูหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายการคุกคามขบวนเสด็จที่เป็นเหตุนำมาสู่การจับกุมคุมขังและถอนประกันตัวเพราะกระทำผิดซ้ำซากมีหนำซ้ำไม่เคยเห็นท่าทีจะโน้มน้าวใจให้บุ้งหยุดอดอาหารและหยุดปฏิเสธการรักษาพยาบาลของเรือนจำทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทั้งที่รู้ว่าวิธีการนี้เสี่ยงเป็นอันตรายต่อชีวิตแต่กลับไม่ยับยั้งเพราะเหตุใดเป้าหมายของพรรคก้าวไกลกำลังใช้ความตายของบุ้งเพื่อจะดันกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิดให้กับพวกตัวเองใช่หรือไม่เพราะฝ่ายที่เห็นต่างจากพรรคก้าวไกลมองว่ามีความเชื่อมโยงจากกรณีที่ปปช.ได้เรียกคารมพลพรกลางสมาชิกพรรคภูมิใจไทยในฐานะอดีตสสพรรคก้าวไกลเข้าไปเป็นพยานปากเอกกรณีสสพรรคก้าวไกลลงชื่อเสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112หนึ่งในผลพวงคดีล้มล้างการปกครองศาลตั้งต้นที่จะนำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลในเร็ววันนี้ในทางการเมืองจึงมองได้ว่าการเคลื่อนไหวให้นิรโทษกรรมผู้ที่มีคดีตามกฎหมายอาญามาตรา112ผลของคดีจะทำให้สสที่ไปลงชื่อแก้ไขกฎหมายมาตรา112ได้อานิสงส์จากเรื่องนี้ด้วยร้อนก้นไปถึงรังสีมันต์รมออกมาโต้เดือดกล่าวหาว่าฝ่ายตรงข้ามเชื่อมโยงมั่วจะเป็นเช่นไรต้องรอการพิสูจน์เพราะคดียุบพรรคก้าวไกลงวดเข้ามาทุกขณะนับจากนี้ไปจนต้นเดือนมิถุนายนตามที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคประกาศจะแถ
ลงต่อสู้คดีด้วยอาการมั่นใจเกินร้อยว่ารอดด้วยข้ออ้างที่ว่าคดีล้มล้างการปกครองปมยกเลิกมาตรา 112 กับคดียุบพรรคเป็นคนละกฎหมายหรือคนละคดีกันส่วนจะรอดหรือร่วงชะตากรรมก้าวไกลอยู่ในอุ้งมือศาลรัฐธรรมนูญจะชี้เป็นชี้ตายคาดว่าศาลรัฐธรรมนูญคงปิดแฟ้มและปิดเกมก้าวไกลได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้เช่นกันส่วนพรรคส้มจะดิ้นหนีตายคดียุบพรรคไม่ได้หรือไม่อีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวได้รู้กันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ